ตั้งแขนสองข้างจากนั้นเกร็งตัวไปด้านหน้าทำลำตัวให้ขนานกับพื้นในลักษณะตรงให้มากที่สุดเกร็งค้างไว้ 10-15 วินาทีจากนั้นดึงตัวกลับเข้ามาด้านหลังแล้วก็เริ่มเกร็งใหม่ให้รู้สึกว่าได้เกร็งหน้าท้องเกร็งหน้าอกพยายามทำตัวให้ขนานกับแกนโลกให้มากที่สุดหลังห้ามแอนทำ5-10 ครั้ง